บทพิสูจน์ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ครับจะเปลี่ยนชีวิตของทุกท่านไปตลอดกาลนั่นคือพลังของนิสัยผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยเห็นชื่อเสียงเรียงนามของหนังสือเล่มนี้นะครับ Atomic Habit เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นหากให้ผมอธิบายง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์อะไรในชีวิตเกือบ 90% เกิดขึ้นจากการกระทำซ้ำๆครับและสำหรับมนุษย์แล้วอะไรก็ตามที่เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆเราเรียกสิ่งนั้นว่านิสัย 90% ในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จล้วนยึดโยงอยู่กับนิสัยทั้งสิ้นครับหากท่านมีนิสัยที่ประสบความสำเร็จท่านก็สามารถทำกิจวัตรที่ดีได้เรื่อยๆความสำเร็จมันก็จะทบทวีตรงกันข้ามกับนิสัยแย่ๆนิสัยแย่ๆเมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆไม่ว่าท่านจะทำโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามโชคชะตามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปครับนี่คือพลังของนิสัยหากท่านไม่เข้าใจพลังนี้ท่านจะไม่สามารถเข้าถึงความสำเร็จสูงสุดในชีวิตได้เลยผมเองก็อาจบอกได้เลยว่าผู้เขียนหนังสือท่านนี้นะครับคุณเจมส์เคลียร์หนังสือเล่มนี้ขายได้เป็นหลักหลายล้านเล่มทั่วโลกนะครับและก็เชื่อว่าได้รับความนิยมมากในประเทศไทยก็เลยเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำเฟรมเวิร์กหรือแนวทางการที่ทุกท่านจะนำไปใช้ผมจะนำส่วนเนื้อหาหลักๆที่จะเอาไปสร้างนิสัยที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จครับเรามาค่อยๆเริ่มเรียนรู้กันความลับแห่งนิสัยนี้จะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปตลอดกาลสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้จะจริงหรือไม่จริงมีแค่ท่านเท่านั้นครับที่จะตัดสินได้เรามาเริ่มกัน Atomic Habits ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ชื่อหรือที่มาที่ไปก่อนว่า Atomic กับ Habit คืออะไร Atom ครับหรือ Atomic คือหน่วยที่เล็กที่สุดซึ่งเป็นอนุภาคแรกเริ่มของขุมพลังขนาดใหญ่ในทุกสรรพสิ่งซึ่งอะตอมก็ประกอบไปด้วยโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมปีนี้ได้พูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากกับ Habits ในภาษาไทยแปลว่านิสัยครับหรือสิ่งที่ท่านกระทำเป็นประจำโดยไม่ต้องใช้กระบวนการคิดอันซับซ้อนก่อนอื่นผมจะต้องให้คุณผู้ฟังเข้าใจ Fundamental หรือพื้นฐานของสมองก่อนสิ่งใดก็ตามที่เราเริ่มเรียนรู้ใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นการปั่นจักรยานผมเชื่อว่าหลายท่านปั่นจักรยานเป็นยังจำวันแรกๆที่ท่านฝึกปั่นจักรยานได้ไหมครับทำไมมันทรงตัวยากเหลือเกินสำหรับตัวผมจักรยานที่มันสูงๆนี่ผมจะกลัวมากตอนเด็กๆการที่จะปั่นไปข้างหน้ามันก็จะสั่นๆหน่อยจะไปทีจะล้มทีมันรู้สึกควบคุมยากไปหมดเลยแต่พอปั่นได้ไปเรื่อยๆสัก 2-3 วันไปจนถึง1 สัปดาห์ท่านก็จะเริ่มปั่นจักรยานได้ง่ายมากขึ้นมันเริ่มโฟลว์มากขึ้นนั่นคือระบบพื้นฐานของสมองครับสิ่งใดก็ตามที่เราเรียนรู้ในช่วงแรกๆเราจะรู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการมันเป็นขั้นตอนมันยากสิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่าระบบสมองของเหตุผลครับในหนังสือ Thinking Fast and Slow เรียกว่า System 2สิ่งใดก็ตามที่เราเรียนรู้ในช่วงแรกๆเราจะใช้ระบบที่ 2เมื่อเราได้เริ่มลงมือทำระบบที่ 2บ่อยๆทำกิจวัตรอะไรก็ตามนะครับสมองจะฉลาดครับจะเริ่มเปลี่ยนที่เป็นการคิดในระบบที่ 2ย้ายไปเป็นการคิดในระบบที่ 1การคิดในระบบที่ 1มันจะไม่ซับซ้อนครับเปรียบเสมือนการคิดโดยสัญชาตญาณพอเราปั่นจักรยานไปได้เรื่อยๆเราจะเริ่มไม่คิดแล้วว่าจะต้องจับอย่างไรจะต้องเริ่มปั่นท่าไหนเราจะไม่คิดแล้วครับเราก็แค่จับจักรยานแล้วก็ปั่นไปสมองมหัศจรรย์มากครับซึ่งสิ่งนี้แหละครับกำหนดชีวิตของเราอยู่ถ้าเป็นตอนวัยผู้ใหญ่ยังจำวันที่เรียนขับรถวันแรกได้ไหมครับหนังชีวิตเลยใช่ไหมครับแต่พอขับไปเรื่อยๆเราก็เริ่มที่จะทำเป็นอัตโนมัติมากขึ้นมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนใหญ่อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นพอเราขับไปได้สักพักแล้วเพราะเราประมาทนั่นเองทุกท่านครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะมาส่งมอบไปกับทุกท่านและเป็นสิ่งที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับกิจวัตรยามเช้าของผมนะครับนอกจากการวิ่ง 10-20 โลก็จะมีเรื่องของสมองที่ผมต้องดูแลครับเหตุผลเป็นแบบนี้ครับการสรุปเนื้อหาหนังสือการนำคอนเทนต์มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านเป็นงานที่ใช้ความคิดและใช้พลังงานสมองเยอะมากๆครับดังนั้นกิจวัตรการดูแลหรือบำรุงสมองของผมจึงเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดผมเลยต้องมีตัวช่วยครับและตัวช่วยที่ผมเลือกคือสิ่งนี้ครับทุกท่าน Fish Oil Soft Gel Fish Oil Soft Gel นี่ครับมีปริมาณโอเมก้า 3 ที่เทียบเท่าได้กับการรับประทานปลาจริงๆและที่สำคัญที่ผมได้รับคือความสะดวกครับ
และผมกำลังส่งต่อความสะดวกนี้ให้กับทุกท่านและจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากโอเมก้า3 Norway Daily จาก Clarity ครับทุกท่านจะเห็นได้ว่าแบรนด์นี้อยู่คู่ช่องเรามานาน Clarity ครับเป็นแบรนด์น้ำมันปลาซึ่งน้ำมันปลาของเขาได้รับการสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกในประเทศนอร์เวย์ได้รับการตรวจสอบสารปนเปื้อนและที่สำคัญครับมีปริมาณโอเมก้า3ที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายที่ต้องได้รับใน1 วันทุกท่านสามารถรับประทานสิ่งนี้ได้ทุกวันครับและผมรับประทานทุกวันเราต่างเป็นนักเรียนรู้เราพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเราใช้สมองหนักมากใช่ไหมครับทุกท่านเพราะสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าการดูแลบำรุงรักษาสิ่งนี้จึงจำเป็นหากทุกท่านต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Clarity ครับทุกท่านสามารถดูได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarychannel ครับหรือจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้ส่งต่อสิ่งนี้กับทุกท่านครับและเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อครับเราจะมาเริ่มที่เฟสที่1ครับ The Principle of Habits เริ่มข้อแรก Why tiny changes make a big difference แนวคิดอันเป็นพื้นฐานของโชคชะตาในชีวิตคุณเจมส์เคลียร์เริ่มแบบนี้ครับเหตุผลอะไรการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยจึงสามารถส่งแรงกระเพื่อมไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ผมจะขอนำเรื่องราวของโค้ชท่านหนึ่งนะครับที่กู้สถานการณ์ของสหพันธ์จักรยานอังกฤษจนประสบความสำเร็จในศตวรรษที่ 21 นี่เองครับคศ 2003 สหพันธ์จักรยานแห่งประเทศอังกฤษได้เกิดการพลิกผันครับเมื่อพวกเขาได้ว่าจ้างชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเดฟเบลฟอร์ดเขาเป็นผู้อำนวยการณช่วงเวลานั้นในตอนนั้นทุกท่านลองคิดดูนะครับในช่วงเวลา1 ศตวรรษที่ผ่านมาหรือ100 ปีที่ผ่านมาสหพันธ์จักรยานของประเทศอังกฤษไม่ประสบความสำเร็จเลยผลงานเรียกได้ว่าย่ำแย่แล้วก็ไม่ได้ผ่านมาตรฐานจนเป็นร้อยปีการแข่งขันจักรยานที่ดังที่สุดก็คงไม่พ้น Tour de France ใช่ไหมครับหรือถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือ Tour de France ซึ่งในตอนนั้นครับทีมชาติอังกฤษไม่ได้รับรางวัลอะไรเลยเป็นระยะเวลา110 ปี110 ปีครับนานมากจนกระทั่งเดฟเบลฟอร์ดมาถึงครับและผมจะขออ่านว่าเดฟเบลฟอร์ดเมื่อเข้ามาแล้วเขาทำอะไรให้สหพันธ์จักรยานของประเทศอังกฤษกันในการมาถึงของคุณเบลฟอร์ดนะครับคุณเบลฟอร์ดและเหล่าทีมโค้ชของเขาเริ่มต้นด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดครับการปรับปรุงจุดเล็กๆครับเขาไม่ได้มาถึงแล้วก็พลิกนโยบายหรือพลิกทุกสิ่งทุกอย่างกลายจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่ใช่ครับเดฟเบลฟอร์ดให้ทุกคนใส่ใจกระบวนการเล็กๆที่เขาคาดหวังจากนักปั่นของเขาพวกเขาออกแบบอานจักรยานครับให้นั่งสบายขึ้นพวกเขาเช็คยางล้อด้วยแอลกอฮอล์เพื่อให้ยางยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้นพวกเขาร้องขอให้นักปั่นจักรยานสวมกางเกงขาสั้นที่ควบคุมความร้อนด้วยระบบไฟฟ้าครับเหตุผลก็เพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิกล้ามเนื้อขณะปั่นเขาใช้เครื่องมือตรวจสอบความสมดุลของร่างกายเพื่อดูว่าร่างกายนักกีฬาแต่ละคนตอบสนองอย่างไรในแต่ละสภาวะการระหว่างการฝึกซ้อมทีมงานทดสอบเส้นใยผ้าหลากหลายในอุโมงค์ลมและให้นักปั่นเปลี่ยนชุดสำหรับการแข่งกลางแจ้งมาเป็นปั่นในร่มแทนซึ่งตรวจสอบแล้วว่าเนื้อผ้ามันมีน้ำหนักเบามากขึ้นทุกท่านลองคิดดูนะครับเพียงแค่กางเกงเปลี่ยนเนื้อผ้าน้ำหนักมันคงจะหายไปไม่ถึงครึ่งกิโลด้วยซ้ำแต่เขาใส่ใจถึงขนาดนั้นเขาใส่ใจถึงการรักษาอุณหภูมิอานจักรยานแล้วก็ฝุ่นที่เกาะจักรยานเขาใส่ใจจุดเล็กๆน้อยๆครับและเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้หยุดแค่นั้นหลังจากนั้นเบลฟอร์ดและทีมงานก็ยังมองหาจุดเล็กจุดน้อยที่เขาเคยมองข้ามไปซึ่งเป็นจุดที่ต้องพัฒนาปรับปรุงเพียงแค่ 1% ก็เอาครับแค่ 1% ก็เอาพวกเขาลองเจลนวดหลากหลายชนิดตลอดจนจ้างศัลยแพทย์มาสอนวิธีการล้างมือครับเพื่อลดโอกาสเจ็บป่วยจากการติดหวัดเพราะนักกีฬาการเป็นไข้หวัดเล็กๆน้อยๆก็มีผลถูกต้องไหมครับการล้างมือก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญยังมีการจัดฟูกที่นอนครับให้นักกีฬาได้พักผ่อนให้ดีที่สุดพวกเขาถึงขนาดทาสีภายในรถบรรทุกจักรยานเป็นสีขาวเพื่อช่วยให้มองเห็นฝุ่นครับฝุ่นที่ติดตัวจักรยานซึ่ง
ปกติเราก็คงไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นแต่นี่คือสิ่งที่สหพันธ์อังกฤษทำในช่วงนั้นครับการปรับปรุงพัฒนาสิ่งเล็กๆน้อยๆเกือบ100อย่างรวมกันทำให้เกิดผลลัพธ์เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์ของสิ่งที่เดฟเบรลฟอร์ดทำนะครับ5 ปีหลังจากที่เบรลฟอร์ดเข้ามาดูแลทำให้ทีมนักปั่นจักรยานของอังกฤษกลับมาครองลู่การแข่งขันปั่นจักรยาน 2008 ณ กรุงปักกิ่งคว้าเหรียญทองมากถึง 60% ของจำนวนเหรียญทองที่มีในกีฬานี้ครับซึ่งมันน่าทึ่งมากจากที่110 ปี1ศตวรรษไม่เคยได้ประสบความสำเร็จเลยในช่วงระยะ10 ปีนักปั่นชาวอังกฤษชนะการแข่งขันปั่นจักรยานระดับโลกรวมทั้งสิ้น178 ครั้งในปี 2007 ถึง 2017 ครับและได้เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกรวมทั้งกีฬาพาราลิมปิก66 เหรียญทองนี่คือผลลัพธ์หลักๆที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังแต่สิ่งที่มันน่าสนใจอย่างยิ่งก็คือ100 กว่าปีไม่ประสบความสำเร็จเลยจนกระทั่งเดฟเบรลฟอร์ดเข้ามาสิ่งที่เขาทำเขาใส่ใจเขาเรียกว่าไคเซนครับพัฒนาทีละเล็กทีละน้อย 1% ก็เอาจนมันกลายเป็นนิสัยของผู้ร่วมงานทุกคนการพัฒนาเล็กๆน้อยๆการใส่ใจจุดเล็กๆเนี่ยแหละครับทำให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตก็แทบไม่ต่างกันครับหากท่านต้องการยกระดับความสำเร็จในชีวิตความสำเร็จผลลัพธ์ทั้งหมดมันถูกกำหนดมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ท่านทำในแต่ละวันครับตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งแรกที่ทำคืออะไรมื้อเช้ามื้อแรกเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ช่วงเวลาเริ่มงานเป็นช่วงเวลาพรามไทม์ของสมองของท่านเอาช่วงเวลานั้นทำงานอะไรแล้วเมื่อหมดวันท่านได้ทำงานที่สำคัญหรือว่าแค่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามความเร่งด่วนสิ่งเล็กๆเหล่านี้ก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลนี่คือเรื่องที่1ครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งกับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมขอเสริมเข้ามานะครับเป็นเรื่องของโค้ชจอห์นวูเดนเรื่องนี้จะไม่ได้ยาวโค้ชจอห์นวูเดนครับเป็นโค้ชอีกท่านหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าทำให้ทีมบาสของเขาประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่โค้ชจอห์นวูเดนเข้าไปแล้วก็บอกนักกีฬาก็คือสอนใส่ถุงเท้าครับใส่ถุงเท้าทุกท่านฟังไม่ผิดครับโค้ชจอห์นวูเดนวันแรกที่เข้าไปเขาบอกนักกีฬาเลยว่านี่คือวิธีการใส่ถุงเท้าที่ถูกต้องรอยย่นตรงนิ้วก้อยจะต้องไม่มีเพราะถ้ามันมีรอยย่นมันก็จะเกิดการเสียดสีกับเท้าของพวกท่านเมื่อเท้าของพวกท่านเป็นแผลท่านก็ไม่สามารถที่จะเล่นกีฬานี้ให้เต็มที่อย่างถึงที่สุดดังนั้นสิ่งแรกที่ท่านต้องเรียนคือวิธีใส่ถุงเท้าครับซึ่งแน่นอนว่านักบาสทุกคนก็งงครับนึกว่าโค้ชจอห์นวูเดนเข้ามาแล้วจะสอนถึงกลยุทธ์วิธีการที่จะเอาชนะคู่แข่งแต่เขาสอนวิธีใส่ถุงเท้าแต่ด้วยการใส่ใจรายละเอียดแบบนี้นี่แหละครับทำให้โค้ชจอห์นวูเดนกลายเป็นโค้ชบาสเกตบอลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยไคเซนครับผมอยากให้ทุกท่านจำคำว่าไคเซนไว้การพัฒนาเล็กๆน้อยๆอย่างไม่หยุดยั้งฉะนั้นผมเลยจะสรุปสิ่งที่คุณเจมส์เคลียร์เขียนมาให้ในข้อแรกนะครับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดมาแค่ครั้งเดียวครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนว่านิสัยที่ท่านมีอยู่ตอนนี้เป็นนิสัยที่ท่านต้องการหรือไม่มันนำพาท่านเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นหรือห่างไกลมีแค่ท่านที่ตอบได้ครับแต่นิสัยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำเล็กๆแค่ครั้งเดียวเพราะชีวิตเราประสบการณ์ของเรามีพลวัตและประสบการณ์ที่เกิดใหม่ขึ้นทุกวันเปรียบเสมือนเอนโทรปีที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา 1% ที่ดีขึ้นทุกๆวันมันจึงเป็น 1.01 แล้วถ้ามันเกิดขึ้นเป็นปีก็เท่ากับ 1.01 ยกกำลัง 365 เมื่อผ่านไป1ปีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันคลาดเคลื่อนไปถึง 37.78 นิสัยที่พัฒนาขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจึงเปรียบได้ดั่งดอกเบี้ยทบต้นและทุกท่านครับชายผู้หนึ่งเคยได้กล่าวเอาไว้ว่าดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์ที่8ของโลกชายผู้นั้นคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั่นเองนิสัยที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตของท่านถ้ามันเป็นนิสัยที่ดีมันจะเป็นดอกเบี้ยทบต้นแต่ถ้ามันเป็นนิสัยที่ไม่ดีมันจะกลายเป็นหนี้สินทบต้นและมันอันตรายมากนั่นเองนี่คือข้อแรกครับคือพื้นฐานที่ทำให้ทุกท่านเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสำคัญขนาดไหนข้อที่2 How habits be your character นิสัยกำหนดความเป็นตัวเราได้อย่างไรทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่า
ทำไมนิสัยถึงมีอิทธิพลในการกำหนดตัวตนของเราหรือภาพของตัวเราที่คนอื่นมองเห็นได้มันเป็นเพราะอะไรอันนี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของสมองนะครับแต่ผมสัญญาว่าผมจะอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุดนิสัยแย่ๆทำได้ง่ายส่วนนิสัยที่ดีทำได้ยากทุกท่านเห็นด้วยไหมครับผมเชื่อว่าเกือบ100%ครับนิสัยที่ดีมันทำได้ยากจังเลยอยากจะออกกำลังกายการจะเริ่มตื่นไปวิ่งมันแรงต้านมันเยอะมากกว่าจะเปลี่ยนรองเท้ากว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าถ้าเทียบกับการนอนแอ่งแม้งอยู่บนเตียงมันง่ายกว่าเยอะเลยซึ่งมันเป็นสัจธรรมครับนิสัยที่ดีมันทำให้ท่านประสบความสำเร็จมันก็เลยยากกว่านั่นเองนิสัยที่ดีนอกจากจะทำยากยังเริ่มได้ยากด้วยเหตุผลเป็นเพราะอะไรผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ตรงนี้ครับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและตัวตน3ระดับหากทุกท่านเข้าใจทั้ง3ระดับนี้ท่านจะยึดติดหรือยึดเหนี่ยวอยู่กับนิสัยที่ดีได้มากยิ่งขึ้นสำหรับคุณเจมส์เคลียร์ครับเขาบอกว่าระดับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมจะมีอยู่3ระดับระดับแรกคือผลสำเร็จอะไรก็ตามที่ทำและเกิดผลมันก็คือการเปลี่ยนแปลงมันมีผลลัพธ์นั่นเองแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะยืนยันว่าท่านจะสามารถทำมันได้อย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมอยากสุขภาพดีเพราะการออกกำลังกายมันทำให้ท่านเห็นภาพได้ง่ายนะครับวันนี้ผมตัดสินใจไปวิ่งผมวิ่งจบผมเหงื่อออกผมรู้สึกดีผมเกิดผลสำลิดแต่ผมก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าวันพรุ่งนี้ผมจะมีแรงฮึดมาวิ่งได้หรือไม่อันนี้ก็เท่ากับว่าผมแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองในระดับที่3ระดับที่2การเปลี่ยนแปลงในระดับกระบวนการครับเมื่อผมรู้แล้วว่าจะเริ่มวิ่งผมเริ่มจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยในการวิ่งผมเริ่มที่จะซื้อชุดวิ่งซื้อรองเท้าวิ่งเตรียมสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการวิ่งอันนี้กระบวนการรอบๆตัวผมสภาพแวดล้อมรอบๆตัวผมเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอันนี้คือระดับที่2ระดับที่2นี้จะสามารถทำให้ผมเริ่มกิจวัตรที่ต้องการได้ง่ายมากขึ้นกับที่ระดับที่1ครับหรือขั้นที่3มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับอัตลักษณ์ครับหากท่านสามารถสร้างนิสัยที่ดีจนมันเชื่อมโยงกับระดับที่3นี้ได้ท่านจะทำนิสัยที่ดีได้ง่ายมากขึ้นมหาศาลครับมันคืออัตลักษณ์สมมุติหากผมเริ่มต้นในระดับผลสำเร็จนะครับโอเควันนี้ผมจะไปวิ่งแต่ถ้าผมเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ตั้งแต่ระดับที่3นะครับหรือระดับอัตลักษณ์ผมอาจจะบอกได้เลยว่าผมไม่ได้จะวิ่งแต่ผมเป็นนักวิ่งผมไม่ได้จะดูแลสุขภาพแต่ผมคือคนดูแลสุขภาพถ้าผมสามารถทำให้ตัวเองเชื่อแบบนี้ได้ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนผมก็จะหาโอกาสหรือหาเวลาในการดูแลสุขภาพตัวเองจนได้ครับเพราะอัตลักษณ์ผมได้เปลี่ยนไปแล้วคำถามก็คือแล้วถ้าเราจะทำให้ตัวเองเปลี่ยนไปตั้งแต่ระดับอัตลักษณ์เลยต้องทำอย่างไรผมก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ท่านทำได้ครับถ้าท่านทำตามนี้ซึ่งตรงนี้ผมจะขอไขความกระจ่างให้ทุกท่านนะครับระดับที่1คือระดับผลสำเร็จทำแล้วเกิดผลลัพธ์ระดับที่2คือระดับการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการคือท่านเริ่มเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วการออกกำลังกายไปที่โรงยิมสภาพแวดล้อมเปลี่ยนท่านก็เริ่มอยากที่จะทำส่วนระดับที่3คือการเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ระดับอัตลักษณ์เลยเป็นชั้นที่อยู่ลึกที่สุดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความเชื่อในตัวท่านเลยเพราะแน่นอนครับถ้าท่านเชื่อว่าตัวท่านเป็นคนรักสุขภาพเดี๋ยวท่านก็จะหาโอกาสทำมันนั่นเองซึ่งเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม3ระดับมันสำคัญเพราะมันเชื่อมโยงกับ The Golden Circle ของคุณไซมอนซิเนกครับ The Golden Circle คือ3วงกลมของแผนภาพสมองแต่ตรงนี้ผมจะเอามาประยุกต์นะครับสมองของมนุษย์มีอยู่2ชั้นแรกคือชั้นลิมบิกสมองส่วนลิมบิกคือสมองส่วนความเชื่อเป็นสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์การเอาชีวิตรอดกับสมองส่วนที่2คือ Neocortex เมื่อใดก็ตามที่เราสร้างนิสัยโดยการสร้างผลลัพธ์ก็เหมือนกับการที่เราได้ไปเชื่อมโยงกับสมองส่วน Neocortex แต่สมองส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์คือสมองส่วนลิมบิกเมื่อใดก็ตามที่ท่านเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองได้ว่าท่านคือคนรักสุขภาพสมองส่วนลิมบิกจะกระตุ้นให้ท่านเชื่อมโยงหรือศรัทธาในนิสัยนั้นๆมากยิ่งขึ้นไปอีกท่านจะรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ท่านสามารถทำได้โดยไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะท่านได้ไปเปลี่ยนลิมบิกแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
ผมว่ามันมหัศจรรย์มากที่3วงกลมนี้กับวงกลม The Golden Circle สามารถเอามาเชื่อมโยงกันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ดังนั้นครับผมจะสรุปง่ายๆเลยความเชื่อต้องมาก่อนการกระทำหากท่านอยากมีสุขภาพดีท่านต้องโปรแกรมว่าตัวท่านเป็นคนสุขภาพดีไม่ใช่เป็นคนที่อยากมีสุขภาพดีตามทันนะครับเป้าหมายไม่ใช่การอ่านหนังสือแต่คือการเป็นนักอ่านหรือนักเรียนรู้เป้าหมายไม่ใช่การวิ่งมาราธอนแต่คือการเป็นนักวิ่งเป้าหมายไม่ใช่การเป็นคนฝึกพูดในที่สาธารณะแต่คือท่านเป็นนักพูดผู้เก่งกาจและท่านกำลังยกระดับพัฒนาสกิลตัวเองก็เท่านั้นนี่คือข้อที่2ครับการเปลี่ยนแปลง3รูปแบบพฤติกรรมส่วนนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าท่านเข้าใจท่านจะรู้เลยว่าหากจะเปลี่ยนแปลงตัวตนให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นจะเริ่มอย่างไรความเชื่อครับเรามาที่ข้อที่3 why brain build habits and how เหตุผลอะไรที่สมองต้องสร้างนิสัยขึ้นมาทุกท่านสงสัยไหมครับสมองของเราเป็นอวัยวะที่ฉลาดมากและก็กินพลังงานมากด้วยทำไมสมองถึงต้องสร้างนิสัยมาเราคิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตรรกะหรือทำด้วยเหตุและผลไม่ได้เลยหรือทำไมเราต้องใช้สัญชาตญาณผมจะอธิบายง่ายๆนะครับสมองใช้พลังงานเยอะมากเกินครึ่งหนึ่งของพลังงานทั้งหมดแต่ก็เป็นอวัยวะที่ฉลาดมากทุกท่านลองคิดถึงคนฉลาดแล้วเก่งคนเหล่านี้เวลาทำอะไรไปสักพักเขาจะเริ่มหาเครื่องทุ่นแรงเคยเห็นไหมครับเพื่อนร่วมงานเก่งๆของท่านหรือคนที่เรียนเก่งไม่ใช่คนที่ขยันนะครับคนที่ฉลาดเรียนเก่งเขาจะมีเทคนิคบางอย่างที่ทำให้เขาสบายเขาจะหาอะไรก็ตามครับมาทำให้เขาไม่ต้องทำงานหนักสมองเป็นแบบนั้นเลยครับสมองหากมีโอกาสจะพยายามเซฟพลังงานของตัวเองให้มากที่สุดอาจจะเป็นเหตุผลที่อยากจะเอาพลังงานส่วนอื่นไปใช้กับเรื่องที่สำคัญหรือจริงๆเขาก็ขี้เกียจนั่นเองซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่สมองใช้นิสัยทุกท่านลองสังเกตดูครับในตอนเช้าตื่นขึ้นมาแปรงฟันทุกวันนี้เราแทบไม่ต้องคิดแล้วว่าเราจะแปรงซี่ไหนก่อนเพราะมันกลายเป็นนิสัยไปแล้วเราทำโดยไม่ต้องคิดหรือถ้าท่านที่ขับรถเกียร์ธรรมดาหากท่านขับอย่างชำนาญท่านก็แทบไม่ต้องคิดแล้วว่าต้องขยับอย่างไรไปทางไหนทีนี้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วว่าเหตุผลอะไรสมองถึงสร้างนิสัยขึ้นมาซึ่งนิสัยเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะถ้าเราไม่มีนิสัยลองคิดดูครับว่าสมองจะถูกใช้ไปเยอะขนาดไหนเพราะทุกวันนี้สมองก็โดนใช้พลังงานไปเยอะแล้วดังนั้นเขาเลยต้องเซฟพลังงานไว้นั่นเองกับอีกส่วนหนึ่งที่มันสำคัญเรารู้แล้วว่าทำไมต้องมีนิสัยแล้วนิสัยถูกสร้างมาอย่างไรตรงนี้คีย์แพงมากครับถ้าท่านทำตามกระบวนการนี้ผมจะคิดว่าคุณผู้ฟังอยากสร้างนิสัยที่ดีถ้าท่านทำให้นิสัยที่ดีเกิด3กระบวนการนี้นิสัยนั้นจะเกิดขึ้นเลยอย่างแรกก็คือปัจจัยกระตุ้นกับความอยาก2อย่างนี้ผมจะเอามารวมเป็นข้อเดียวนะครับปัจจัยกระตุ้นหรือความอยากสมมติเราเอาเรื่องสุขภาพกันก่อนเป็นเรื่องที่คลาสสิกคุณผู้ฟังเห็นคนในยิมโอ้โหเขาหุ่นดีมากเลยทำไมเขาส่องกระจกแล้วโอ้โหเขาดูมั่นใจเขาไปที่ไหนเขาก็ดูมั่นใจคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคนคนนั้นหุ่นดีเกิดกระบวนการต่อไปอยากมีหุ่นดีแบบเขาบ้างจังเลยนี่คือกระบวนการที่1คุณเห็นแล้วคุณเริ่มปรารถนาทีนี้กระบวนการต่อไปครับกระบวนการที่2การตอบสนองโอเคเห็นแล้วคนคนนั้นหุ่นดีอยากหุ่นดีคุณเริ่มไปออกกำลังกายคุณเริ่มไปลงยิมสมัครฟิตเนสแล้วก็สมัครให้แพงไปเลยเพื่อที่ว่าจะได้บังคับตัวเองคุณเริ่มสร้างกระบวนการให้ตัวเองได้ตอบสนองต่อความอยากนั้นแล้วนี่คือกระบวนการที่2กระบวนการที่3รางวัลครับสมมุติคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าอยากหุ่นดีออกกำลังกายเสร็จรู้สึกดีหรือได้ฮอร์โมนแห่งความสุขมานั่นคือรางวัลครับเมื่อ3กระบวนการนี้เกิดบ่อยๆเข้านิสัยของการออกกำลังกายจะกลายเป็นสิ่งที่ท่านยึดติดเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองเลยว่าท่านคือคนรักสุขภาพซึ่งแน่นอนครับถึงแม้ผมจะบอกว่ามันมีกระบวนการสร้างแต่มันก็จำเป็นต้องใช้เวลายิ่งนิสัยนั้นสร้างได้ยากมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งใช้เวลาเยอะมากขึ้นเท่านั้น
หากเป็นการออกกำลังกายนะครับว่ากันว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลา90วันมันถึงจะกลายเป็นนิสัยคุณจะต้องซ้ำๆกระบวนการนั้นไปเรื่อยๆหากเป็นการดูแลสิ่งง่ายๆหรือพัฒนานิสัยง่ายๆก็อาจจะใช้เวลาสัก1เดือนหรือ2เดือนแต่เผอิญกับคุณผู้ฟังนิสัยที่ไม่ดีมันสร้างกระบวนการทั้ง3นี้ได้ง่ายกว่ายกตัวอย่างเช่นอ่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันเสพติดได้ง่ายมากเหลือเกินใช่ไหมครับผมเห็นแล้วว่าโอเคผมจะต้องไปงานสังสรรค์แล้วถ้าไม่มีเครื่องดื่มเลยมันก็คงจะดูแปลกๆผมเกิดความอยากแล้วผมจะต้องไปเอาแอลกอฮอล์มาจับถ้าผมเป็นคนดื่มนะครับกระบวนการที่2แน่นอนผมไปหาแอลกอฮอล์มาแล้วผมก็ดื่มกระบวนการที่3โอ้พอดื่มไปแล้วรู้สึกฟินรู้สึกว่าตัวเองได้เข้าสู่ภวังค์ความสุขมันทำได้ง่ายมากเลยผมอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำในการที่จะทำให้มันจบกระบวนการแต่ในขณะที่การออกกำลังกายครับอาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยแถมแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เสพติดมันทำได้ง่ายมากด้วยผมจะทำมันเป็นสัก100วัน200วันก็ยังได้เพราะมันง่ายครับนิสัยที่ไม่ดีมีอะไรครับถ่ายโซเชียลมีเดียอันนี้อันตรายมากในยุคศตวรรษที่21ผมรู้สึกว่าการเล่นโซเชียลมีเดียมันทำให้ผมได้โดพามีนผมอยากติดตามข่าวสารอยากติดตามชีวิตคนอื่นผมเกิดความอยากผมหยิบโทรศัพท์โซเชียลมีเดียแล้วก็มาไถโอเคกระบวนการที่2เริ่มเกิดผมได้ลงมือทำพอไถไปไถมารู้สึกว่าได้ติดตามข่าวแล้วในนั้นมันมีการตลาดที่ทำให้โดพามีนของมนุษย์หลั่งผมได้รางวัลทีนี้ครับผมอาจจะใช้เวลาไม่ถึง3นาทีในการจบกระบวนการเหล่านั้นอยากเล่นโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ไถโทรศัพท์ได้รางวัลทุกท่านครับนิสัยไม่ดีมันสร้างได้ยากเหลือเกินทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านจำ2คำนี้ไว้หากเราเปรียบเทียบคำว่าความสุขเป็นคำว่าโดพามีนโดพามีนจะแบ่งเป็น2ประเภทคือโดพามีนราคาถูกกับโดพามีนราคาแพงหรือถ้าเป็นความสุขก็คือสุขสำเร็จกับสุขสำราญจำไว้เท่านี้ก่อนครับสุขสำเร็จและสุขสำราญและเดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อทุกท่านได้เห็นแล้วว่ากระบวนการที่นิสัยมันถูกสร้างขึ้นมาเกิดขึ้นได้อย่างไรตรงนี้เป็นคีย์ที่แพงมากนะครับอยากให้ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเพราะมันจะมีอิทธิพลกับทุกท่านไปทั้งชีวิตผมขออนุญาตจบเฟสที่1ไว้เท่านี้ครับเรามาที่เฟสที่2กัน The Law of Success Habit กฎแห่งการสร้างนิสัยให้ประสบความสำเร็จและเป็นนิสัยที่ดีด้วยนะครับนิสัยเหล่านี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังตั้งเป้าหมายก่อนนะครับมีนิสัยอะไรบ้างที่ท่านอยากทำแล้วนิสัยนั้นมันทำให้ท่านประสบความสำเร็จลิสต์ออกมาให้ตัวท่านเองนะครับออกกำลังกายหรือเปล่าดูแลอาหารหรือเปล่าอ่านหนังสือมากขึ้นหรือเปล่าจดจ่อกับงานที่ทำหรือสร้างผลงานเขียนหนังสือบางท่านอาจจะเขียนอยู่มีนิสัยอะไรบ้างที่ท่านอยากจะสร้างขึ้นมาลิสต์มาให้ผมนะครับหรือจะคอมเมนต์ก็ได้เพราะถ้าท่านไม่เขียนมันออกมาท่านจะไม่รู้เลยว่าท่านจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนเพราะการเขียนคือการเอาสิ่งที่อยู่ในหัวที่มันยุ่งเหยิงมาตกผลึกเป็นตัวอักษรนั่นเองขอให้ทุกท่านเริ่มเขียนครับและแน่นอนครับพอพูดถึงเรื่องของการเขียนผมขออนุญาตนำสิ่งหนึ่งมาให้ทุกท่านครับอันนี้คือ journal จาก The Library Learn นะครับทางผู้ร่วมงานทุกท่านได้ออกแบบรังสรรค์มาให้กับทุกท่านผมจะขอย้ำอีกครั้งว่าหากพูดถึงคู่มือที่ทำให้ชีวิตผมง่ายมากที่สุดคือสิ่งนี้ครับสมุดครับในนี้มีอะไรมีหน้ากระดาษที่ทำให้ท่านเขียนแล้วก็มีคำคมหรือข้อความให้แรงบันดาลใจท่านในยามที่ต้องรับมือกับปัญหาในชีวิตเพราะทุกท่านครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมใช้มาเป็นปีๆแล้วกล้าบอกเลยว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของท่านง่ายราบรื่นและที่สำคัญคือทำให้ท่านมองเห็นเป้าหมายในชีวิตได้ชัดเจนอย่างยิ่งสมุดเล่มนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับและเป็นเหตุผลที่พวกเราได้สร้างขึ้นมาเพื่อพวกท่านครับหากทุกท่านต้องการซื้อสมุดเล่มนี้สามารถซื้อได้ใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางลิงก์ไว้ให้นอกจากท่านจะมีสิ่งที่ทำให้ท่านได้เขียนได้ละเลงความคิดของตัวเองยังมีคำคมที่คอยให้แรงบันดาลใจจากท่านเป็นคำคมที่พวกเราคัดเลือกมาให้แก่ท่านครับเอาล่ะครับทุกท่านได้ลิสต์นิสัยที่ตัวเองต้องการออกมาแล้วเรามาเริ่มกันแบบนี้นิสัยเหล่านั้นสมมุติเป็นเป้าหมายที่ท่านปรารถนาจงเดินตามกฎนี้ครับกฎข้อที่1 make it obvious จงทำให้เห็นชัดเจนครับหากท่านทำตามนี้ท่านจะมีสติทุกครั้งเวลาใช้พลังแห่งนิสัยผมจะมาเริ่มแบบนี้ก่อนครับผมเชื่อว่าหลายท่านได้ลิสต์นิสัยที่ดีออกมาแล้ว
แต่บางท่านก็มีลิสต์เหมือนกันว่าเราเองก็มีนิสัยที่แย่แล้วอยากจะกำจัดนิสัยนี้เหลือเกินอาจจะเป็นกินอาหารไม่ดีต่อสุขภาพดูโซเชียลนานเกินไปหรือผัดวันประกันพรุ่งท่านอาจจะมีนิสัยแย่ๆที่อยากจะกำจัดทิ้งหากต้องการเลิกนิสัยแย่ๆนะครับทุกๆครั้งที่ท่านจะทำชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าท่านกำลังจะทำสิ่งนี้ยกตัวอย่างเช่นผมกำลังจะเล่นโซเชียลผมก็บอกเลยว่ากำลังเล่นโซเชียลการทำให้เห็นชัดเจนครับมันทำให้มีสติเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณเจมส์เคลียร์ได้เขียนลงไปนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้ดูแลรถไฟชาวญี่ปุ่นเจ้าหน้าที่ในสถานีรถไฟญี่ปุ่นนะครับเวลาทุกคนขึ้นรถไฟเสร็จแล้วประตูกำลังจะปิดรถไฟกำลังจะเคลื่อนเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะชี้แล้วก็บอกว่าประตูกำลังปิดหรือเขาอาจจะส่งสัญญาณอะไรกันแล้วการชี้แบบนี้นี่แหละครับทำให้ทุกคนมีสติตื่นตัวตลอดเวลาและหากท่านเอาสิ่งนี้ไปใช้เวลาท่านทำนิสัยแย่ๆท่านจะมีสติสมมุติท่านกำลังจะกินขนมที่มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยชี้ไปที่มันครับแล้วก็บอกว่าเรากำลังจะกินขนมเท่านี้ครับเอาเท่านี้ก่อนมันเป็นจุดเล็กๆที่เริ่มเปลี่ยนแปลงความตื่นรู้ของท่านกับส่วนที่2หากต้องการเริ่มนิสัยที่ดีจงเขียนออกไปครับเหมือนที่ท่านเขียนไปก่อนหน้านี้และกำหนดเส้นตายครับเดดไลน์เพราะถ้าไม่มีเดดไลน์ยังไงครับความรู้สึกของการผัดวันประกันพรุ่งมันจะมาถามหาท่านกำหนดเดดไลน์อย่างไรสมมติคุณผู้ฟังเขียนแล้วว่าอยากจะมีน้ำหนักเท่านี้รู้แล้วว่าต้องออกกำลังกายคุณจะออกกำลังกายวันที่เท่าไหร่เวลาไหนเท่านั้นก่อนครับวันที่เท่าไหร่กี่โมงสมมติผมอยากจะสร้างนิสัยของการออกกำลังกายผมจะวิ่งทุกเช้าตอน5:00เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยหรือผมจะวิ่งทุกเย็นตอน5 โมงเริ่มวันนี้เลยเขียนลงไปครับวงเล็บเส้นตายไว้ด้วยนั่นเองกับส่วนที่3ครับคือย้อนกลับไปนะครับหากอยากเลิกนิสัยแย่ๆจงชี้แล้วก็บอกว่าคุณกำลังจะทำสิ่งนั้นหากอยากสร้างนิสัยที่ดีจงกำหนดเดดไลน์ไว้ด้วยต่อไปครับบริบทสำคัญอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่นบริบทคือสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวท่านเคยสังเกตไหมครับวันไหนที่ท่านอยากจะทำงานแบบ deep work เลยอยากจะจดจ่ออยู่กับงานแต่สักพักหนึ่งเพื่อนร่วมงานมาคุยกับท่านแล้วท่านก็เสียสมาธิไปทั้งวันเลยเคยเป็นไหมครับสิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่าสภาพแวดล้อมวันไหนที่ท่านมาทำงานวันนั้นโต๊ะโล่งเป็นระเบียบความคิดของท่านโล่งไปด้วยแต่วันไหนที่โต๊ะรกเอกสารกองเต็มไปหมดโทรศัพท์เข้าไม่หยุดไม่หย่อนความคิดของท่านรกไปตามมันเลยสิ่งนั้นเรียกว่าบริบทสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะดูแลสุขภาพคุณจะทำได้สำเร็จหรือไม่ผมขอให้ทุกท่านเดินไปดูตู้เย็นของท่านครับเปิดตู้เย็นมาอาหารเหล่านั้นที่อยู่ในตู้เย็นเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือแย่ต่อสุขภาพสิ่งนี้เรียกกันว่าบริบทครับผมกล้าบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากจะมีสุขภาพดีนะครับสิ่งที่อยู่ในตู้เย็นจะบอกว่าท่านจะประสบความสำเร็จหรือไม่ดังนั้นครับย้อนกลับไปที่เรื่องของการมีสุขภาพดีเปลี่ยนตู้เย็นของท่านให้มีแต่อาหารเฮลตี้หากท่านอยากจะเป็นนักอ่านหนังสือเปลี่ยนชั้นวางหนังสือเปลี่ยนเตียงนอนของท่านให้มีหนังสือวางอยู่สิ่งนั้นเรียกกันว่าบริบทหากท่านอยากที่จะออกกำลังกายเสื้อผ้าของท่านรองเท้าของท่านต้องถูกเตรียมไว้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านกำลังเริ่มสร้างนิสัยใหม่นะครับนิสัยที่ดีเหล่านั้นผมเลยขอนำส่วนที่คุณเจมส์เคลียร์เขียนมาให้ครับหากอยากนอนดีห้องต้องมืดโทรศัพท์ต้องปิดหากอยากรักการอ่านหัวเตียงโต๊ะทำงานต้องมีหนังสือหากอยากดื่มน้ำจงเตรียมขวดน้ำที่ท่านชอบแล้วพกพาสะดวกเอามันไปด้วยทุกที่หากอยากเป็นนักสร้างสรรค์หรือมีความคิดสร้างสรรค์พกสมุดกับดินสอหรือปากกาติดตัวไปด้วยทุกที่และสมุดต้องพกง่ายนะครับเช่นสมุดอันนี้นั่นเองโอเคครับจบข้อที่1ไปเรามาที่กฎข้อที่2 make it attractive ทำให้หน้าดึงดูดใจครับกระบวนการแรกคือทำให้เห็นชัดเจนเห็นแล้วว่านิสัยแย่ๆนี้คุณกำลังจะทำส่วนนิสัยดีๆโอเคเห็นแล้วว่าเริ่มได้ง่ายงั้นทำเลยแล้วกันกฎข้อที่2ทำให้นิสัยที่ดีเหล่านั้นดึงดูดใจทุกครั้งเวลาที่ท่านจะได้ท
ทุกครั้งที่ทำนิสัยที่ดีครับย้อนกลับไปถึงกระบวนการที่นิสัยถูกสร้างขึ้นความปรารถนาการลงมือทำและรางวัลหากท่านทำนิสัยที่ดีแล้วไม่มีรางวัลเลยสมองจะไม่จำครับสมองจะไม่เอากิจวัตรนั้นมาเป็นนิสัยเพราะมันไม่ได้รางวัลสมองเขาเป็นแบบนี้แหละครับทุกครั้งที่ท่านทำนิสัยที่ดีเตรียมรางวัลเล็กๆไว้ด้วยมันจะทำให้สมองชื่นชอบนิสัยนั้นมากยิ่งขึ้นไปอีกยกตัวอย่างเช่นหากท่านเป็นคนรับประทานมื้อเช้านะครับผมเชื่อว่าอาหารเป็นสิ่งที่ชุบชูใจความสุขของใครหลายๆท่านหากท่านจะออกกำลังกายตอนเช้าเมื่อออกกำลังกายเสร็จพอจะมีอาหารเตรียมไว้ให้บ้างหรือเปล่าเพราะถ้ามีอาหารเตรียมไว้หลังจากที่ท่านออกกำลังกายครับสมองจะเริ่มจำแล้วว่าถ้าเราออกกำลังกายเราจะได้กินอาหารเช้านะถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเราคงไม่ได้กินอาหารเช้างั้นเราทำให้การออกกำลังกายเป็นสิ่งเดียวกับเราดีกว่าให้เป็นนิสัยดีกว่าสมองจะเริ่มชอบครับทำไมผมถึงพูดถึงสิ่งนี้เพราะผมลองมากับตัวครับคือผมเป็นคนออกกำลังกายตอนเช้าแล้วมีช่วงหนึ่งลองไม่รับประทานมื้อเช้าดูผมกล้าบอกเลยว่าหลังจากนั้นการออกกำลังกายช่วงเช้าเป็นเรื่องที่ยากมากครับเพราะสมองรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับรางวัลนี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกระบวนการสร้างนิสัยถึงต้องมีรางวัลหรือการอ่านหนังสือสมมติคุณผู้ฟังอ่านหนังสือจบ1บทพอจะถ่ายโซเชียลหลังจากนั้นแทนได้หรือเปล่าเปลี่ยนจากการถ่ายโซเชียลก่อนที่จะเล่นอ่านหนังสือไปถ่ายหลังอ่านหนังสือถ้าท่านเป็นคนชอบโซเชียลจริงๆนะครับแต่ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้เท่าไหร่ดังนั้นอาจจะเป็นการผ่อนคลายอาหารหรือขนมที่ชอบสิ่งเหล่านี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่าขาดมันไม่ได้ลองเอานิสัยเหล่านั้นแหละครับมาทำหลังจากที่ท่านทำนิสัยที่ดีจบมันเปรียบเสมือนการสร้างพันธสัญญาให้ตัวเองแล้วสมองท่านจะจำครับสมองแสนดื้อของท่านจะจำนั่นเองผมจบกฎข้อที่2ไว้นะครับทำให้มันน่าดึงดูดใจกฎข้อที่3 make it easy จงทำให้ง่ายเข้าไว้ครับข้อนี้จะคล้ายๆกับหลายๆข้อที่ผมได้พูดมาแต่ข้อนี้มันสำคัญมากจริงๆเพราะนิสัยที่ดีหรือนิสัยที่แย่ส่วนใหญ่มันถูกสร้างมาจากสิ่งนี้แหละครับสภาพแวดล้อมมันเป็นตัวแปรที่สำคัญมากครับจริงๆแล้วมีอยู่เรื่องราวหนึ่งที่ว่าทหารที่ไปรบในสงครามติดบุหรี่ครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกใจมากที่ว่าคนที่ไม่เคยเสพติดบุหรี่เลยแต่ทำไมพอไปรบถึงสูบบุหรี่กันหมดแต่เมื่อทหารเหล่านั้นครับได้ถูกปลดจากการเป็นทหารนะครับแล้วกลับไปใช้ชีวิตตามเดิมพวกเขากลับเลิกบุหรี่กันได้อย่างรวดเร็วเขาก็เลยได้ผลสรุปมาว่าจริงๆแล้วการติดบุหรี่นั้นไม่ได้ติดเพราะความอยากหรือเป็นนิสัยส่วนตัวแต่เป็นเพราะสภาพแวดล้อมมันเอื้ออำนวยจึงพูดได้อีกอย่างครับหากท่านคบหากับคนที่สูบบุหรี่มันยากมากที่ท่านจะต้านทานนิสัยนั้นสมมติท่านมีเพื่อน10คนแล้ว9คนสูบบุหรี่หมดเลยท่านจะเป็นคนที่10หาก9คนเป็นคนที่รักการอ่านท่านจะเป็นคนที่10หาก9คนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและผลักดันชีวิตตัวเองท่านก็จะเป็นคนที่10มันคือสภาพแวดล้อมที่ทรงพลังที่สุดหนีไม่พ้นเรื่องของความสัมพันธ์ครับรองลงมาก็คือสถานที่ที่ท่านอาศัยอยู่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งซึ่งทรงพลังมากมาจากหนังสือ Gun Germs and Steel นะครับผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆในความจริงของโลกใบนี้ก็คือชาวเอเชียครับทำการเกษตรเก่งกว่าชาวยุโรปรวมไปถึงคิดเลขเก่งกว่าด้วยทุกท่านคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับชาวเอเชียมียีนส์หรือ DNA ที่ฉลาดกว่าชาวตะวันตกหรือเปล่าหรือมันมีอะไรที่มันอาจจะลึกซึ้งและก็ลึกลับกว่านั้นเขาได้ผลสรุปมาจากหนังสือ Gun Germs and Steel ของคุณจาเรต ไดมอนด์นะครับคำตอบก็คือแกนโลกครับเหตุผลของการทำการเกษตรเป็นเพราะแกนโลกครับคนเอเชียทำการเกษตรเก่งผมให้ทุกท่านจะเปิดแผนที่โลกดูก็ได้นะครับทวีปเอเชียครับการวางตัวของแผ่นดินทวีปนี้จะเป็นแนวนอนในขณะที่ทวีปอเมริกาจะเป็นแนวตั้งซึ่งหากทวีปตั้งอยู่ในแนวตั้งมันก็หมายถึงการแปรปรวนของอากาศที่เยอะมากกว่าเพราะแนวตั้งนะครับอากาศมันแปรปรวนสูงมากในขณะที่ทวีปที่ตั้งอยู่แนวนอนครับอากาศมันจะไม่ได้แปรปรวนเพราะอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วก็ค่อยๆผ่านไป
มันก็ไม่ได้แปรปรวนมากนะตะวันออกไปตะวันตกซึ่งแนวนอนนี้เองครับทำให้อากาศมันผันผวนน้อยการทำการเกษตรมันจึงทำได้ง่ายและด้วยเหตุนี้เองทวีปเอเชียตั้งอยู่ในแนวนอนก็เลยทำการเกษตรง่ายนั่นเองครับแถมตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรด้วยโอ้โหธรรมชาติพืชพันธุ์ชอบเลยตรงนี้แหละครับเพียงแค่สภาพแวดล้อมก็ส่งผลต่อความเป็นไปของทวีปแล้วเห็นไหมครับทุกท่านดังนั้นที่ที่คุณอยู่สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่บ้านที่คุณอาศัยการศึกษาที่คุณได้รับมีผลทั้งสิ้นครับและมันกำหนดตัวตนของท่านอยู่แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญและผมชอบมากที่เขาบอกว่าแล้วทำไมสภาพแวดล้อมมันถึงจะต้องมีอิทธิพลในการกำหนดตัวตนของมนุษย์ขนาดนั้นด้วยเราก็จะต้องมาเชื่อมโยงกับจิตวิทยามนุษย์ครับพฤติกรรมของมนุษย์ทางจิตวิทยาจะเชื่อมอยู่กับกฎหนึ่งมันคือกฎแห่งการทำให้น้อยที่สุดเหมือนสมองเลยครับจำได้ไหมครับพอสมองเป็นอวัยวะที่ฉลาดก็จะพยายามหาเครื่องทุนแรงมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดเหมือนกันเราก็จะไม่ต่างจากสมองของเราเลยนั่นเองมนุษย์ชอบทำเรื่องง่ายมากกว่าเรื่องยากหากเทียบกับการที่จะดื่มน้ำแล้วมีน้ำตั้งอยู่ใกล้ๆกับการดื่มน้ำแล้วน้ำอยู่ไกลเป็น10-20 ก้าวเลยสิ่งนี้จะก่อเกิดความแตกต่างกันมหาศาลคนที่มีขวดน้ำอยู่ใกล้ๆจะเริ่มนิสัยนี้ได้ง่ายกว่ามากๆเพราะอะไรครับเพราะมันง่ายนั่นเองมนุษย์ชอบอะไรง่ายๆครับแต่อย่าลืมว่านิสัยที่ไม่ดีมันมักจะทำได้ง่ายกว่านิสัยที่ดีระวังตรงนี้ครับเมื่อใดที่ท่านปล่อยให้ชีวิตทำแต่เรื่องง่ายๆชีวิตท่านจะยากในอนาคตครับดังนั้นลดอุปสรรคของนิสัยที่ดีอยากวิ่งเตรียมเสื้อผ้าอยากดูแลอาหารเปลี่ยนให้ตู้เย็นมีแต่อาหารที่มีสุขภาพดีอยากอ่านหนังสือเอาหนังสือเอาไว้ใกล้ๆอยากจดบันทึกเอาสมุดไว้ใกล้ๆส่วนนิสัยที่ไม่ดีพยายามเพิ่มอุปสรรคให้มันครับหากท่านอยากเลิกนิสัยเล่นโซเชียลโอเคถ้าจะเล่นโทรศัพท์ท่านจะต้องกดเปิดเครื่องได้หรือเปล่าทุกครั้งที่เล่นเสร็จกดปิดเครื่องไปเลยรู้สึกว่าตัวเองผัดวันประกันพรุ่งเขียนแล้วก็กำหนดเดดไลน์แล้วก็ทำให้เห็นอาจจะมีปฏิทินหรือวิชั่นบอร์ดวางไว้เลยว่ามีอะไรที่ท่านจะทำบ้างยิ่งเห็นชัดยิ่งมีโอกาสที่ท่านจะทำตามนั้นมากขึ้นเท่านี้เลยครับเพิ่มอุปสรรคกับนิสัยที่ไม่ดีลดอุปสรรคกับนิสัยที่ดีผมจบเฟสที่2ไว้เท่านี้แล้วครับและผมเชื่อว่าถ้าท่านทำตามนี้ยังไงนิสัยที่ดีก็เกิดครับมันต้องใช้วินัยนั่นเองต่อไปเป็นเฟสที่3ครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังแล้วกันเพื่อที่ว่าชีวิตท่านจะได้ง่ายมากขึ้นเพราะการสร้างนิสัยที่ดีใช่ครับมันเหนื่อยกว่าการสร้างนิสัยที่ไม่ดีแต่ความเหนื่อยแบบนั้นมันเหนื่อยแล้วคุ้มครับมันคุ้มต่อไปจะเป็น the way to become master of your habitsวิถีสู่การเป็นนายของนิสัยของท่านข้อที่1 2 minutes rules ครับกฎ2 นาทีอะไรก็ตามที่ท่านสามารถทำเสร็จได้ภายใน2 นาทีห้ามผัดผ่อนเด็ดขาดนี่คือกฎที่ท่านจะต้องตั้งกับตัวเองครับล้างจานผมเชื่อว่าจาน 2-3 ใบไม่เกิน2 นาทีแน่ๆเมื่อใดที่ท่านเห็นแล้วว่าโอเคจานมันวางอยู่ล้างเลยครับต่ำกว่า2 นาทีการเก็บเสื้อผ้าการเก็บที่นอนไม่เกิน2 นาทีแน่ๆถ้าท่านรู้แล้วว่าโอเคมันยังไม่ได้ถูกจัดการและมันไม่เกิน2 นาทีขอให้ท่านลงมือทำเลยท่านอยากดื่มน้ำท่านเพียงแค่เดินไปมันไม่ถึง2 นาทีแล้วท่านรู้ว่าท่านเริ่มกระหายแล้วทำเลยครับ2 นาทีกฎนี้ทรงพลังมากนะครับเพราะอะไรก็ตามที่มันเล็กๆน้อยๆแล้วท่านทำได้โดยไม่ต้องผัดผ่อนท่านก็จะสามารถยกระดับเส้นประสาทของตัวเองให้รับมือกับเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นได้มากขึ้นนั่นเองข้อที่2 the types of dopamine ครับข้อนี้สำคัญมากโดพามีนมี2 ประเภทแต่ผมขอเปลี่ยนคำว่าโดพามีนเป็นความสุขนะครับผมชอบคำนี้สุขสำเร็จกับสุขสำราญผมจะเริ่มที่สุขสำราญก่อนความสุขสำราญคือความสุขที่ทำปุ๊บได้ปั๊บเลยเป็นความสุขแบบผิวเผินท่านได้ฮอร์โมนแห่งความสุขมาเลยกับสุขสำเร็จคือความสุขที่ต้องลงทุนลงแรงลงเวลาแล้วเหนื่อยด้วยแต่มันจะทำให้ท่านรู้สึกคุ้มค่าในการมีชีวิตหากท่านใช้เวลาในแต่ละวันส่วนใหญ่แสวงหาแต่สุขสำเร็จภายหลังท่านจะเจอแต่ความทุกข์ระทมครับการเสพติดการ
เขาเรียกว่าหลงไหลในเรื่องของกามารมณ์การหลงไหลในเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบสิ่งเหล่านี้มันเป็นสุขสำราญครับมันสะใจในตอนที่ได้ทำแต่มันจะก่อให้เกิดผลเสียตลอดเลยการใช้เงินฟุ่มเฟือยก็เป็นสุขสำราญครับมันได้มาเร็วแล้วมันก็จะหายไปเร็วแต่สุขสำเร็จครับการประหยัดอดออมการออกกำลังกายการดูแลอาหารการกินสิ่งเหล่านี้คือสุขสำเร็จทั้งหมดเลยซึ่งแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ง่ายตอนทำแต่สุดท้ายในอนาคตท่านจะรู้สึกขอบคุณการมีชีวิตของตัวเองครับเพราะมันคุ้มค่าในการลงมือทำนั่นเองหากในแต่ละวันท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสุขสำเร็จชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จครับดังนั้นมีแค่ท่านเท่านั้นที่จะทบทวนได้ครับว่าในแต่ละวันส่วนใหญ่ใช้เวลาไปกับความสุขแบบไหนหากท่านรู้ตัวแล้วรู้ว่ามีบางอย่างที่สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้จงรีบทำครับเพราะเวลาไม่เคยคอยใครกับข้อที่3นะครับอันนี้เป็นทริคสุดท้ายแล้วกันว่าหากท่านอยากจะทำให้นิสัยติดตัวท่านได้ง่ายๆขอให้มีการติดตามผลครับหากเป็นการวิ่งทุกวันนี้จะมีนาฬิกาวิ่งแล้วติดตามผลทุกท่านเชื่อไหมครับหลายคนเสพติดนิสัยการวิ่งซึ่งเป็นนิสัยที่ดีเพราะว่ามันติดตามผลได้อาจจะเป็นโทรศัพท์ของท่านเป็นนาฬิกาของท่านการอ่านหนังสือเวลาอ่านจบท่านอาจจะมีเขาเรียกว่า planner เอาไว้จดบันทึกหนังสือก็ได้ซึ่งตอนนี้เรากำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่นะครับเวลาอ่านหนังสือจบท่านอาจจะเขียนใจความสำคัญประโยคที่ท่านชอบแล้วก็ถ่ายรูปหนังสือเล่มนั้นมันจะทำให้ท่านเห็นถึงการติดตามผลว่าพอเราอ่านไปเรื่อยๆเราเห็นแล้วว่ามีหนังสือกองอยู่เต็มเลยแสดงว่าเราก็เรียนรู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยการติดตามผลนี้ทำให้ท่านรู้สึกฟินครับแล้วท่านจะยึดติดกับนิสัยที่ดีนั้นได้มากขึ้นอาหารทุกท่านเชื่อไหมครับเวลาผมไปแนะนำเรื่องของการคัดเลือกอาหารที่ดีผมจะแนะนำว่าบันทึกอาหารที่ท่านกินด้วยอาจจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะครับอันนี้เราไม่มีขายครับสามารถหาได้ใน App Store ซึ่งการบันทึกอาหารเปรียบเสมือนการบันทึกรายรับรายจ่ายหากท่านมีบัญชีบันทึกรายรับรายจ่ายท่านจะดูแลและเข้มงวดกับการเงินของตัวเองมากขึ้นอาหารก็เช่นกันครับแล้วน้อยคนที่จะทำสิ่งนี้การแทร็กอาหารจะทำให้ท่านควบคุมปริมาณแคลอรี่ของตัวเองได้ง่ายมากขึ้นท่านจะใส่ใจกับมันมากขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะท่านจดนั่นเองเพียงเท่านี้เลยครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้รวมไปถึงการจดเรื่องราวในชีวิตจดปณิธานความสำเร็จก็จดลงสมุดครับรวมไปถึงการเข้าหาความสำเร็จถ้าท่านได้บันทึกไว้ถ้าท่านได้บันทึกการเดินทางในชีวิตของท่านท่านก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจมากขึ้นนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่เราสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับสมุดบันทึกเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังผมได้นำพาทุกท่านจบหลักสูตร Atomic Habits เป็นที่เรียบร้อยแล้วและต้องขอบคุณทั้งคุณเจมส์เคลียร์และก็สำนักพิมพ์ Change Plus นะครับที่สนับสนุนหนังสือเล่มนี้ให้กับคนไทยได้อ่านกันผมจะต้องบอกกันว่าหนังสือที่ผมสรุปมาคือเนื้อหาส่วนหลักๆเท่านั้นเองครับเพราะผมไม่สามารถสรุปมาได้ทั้งหมดเยอะครับไม่ใช่อะไรแต่ผมกล้าเดิมพันว่าทั้งหมดที่ผมได้เล่ามาถ้าทุกท่านเอาไปใช้ยังไงชีวิตท่านก็ก้าวหน้ามากขึ้นประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตมากขึ้นครับผมกล้าเดิมพันและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้อยากใช้เวลาเรียนรู้เรื่องของตำราความสำเร็จการพัฒนาตัวเองรวมไปถึงคัมภีร์จิตวิทยามนุษย์ซึ่งบางศาสตร์ผมก็ไม่สามารถนำมาถ่ายทอดในที่สาธารณะได้เลยต้องนำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับทุกท่านสามารถรับชมพรีเมียมคอนเทนต์ได้ทั้ง www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership ข้างล่างนี้ก็ได้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสำหรับวันนี้สวัสดีครับ